เห็นตาสองชั้นของลูกชัดขึ้นแม่ปลื้มใจนึกว่าสวยขึ้นแต่จากสุแพทย์เตือนนี่อาจไม่ใช่สัญญาณที่ดีแท้จริงแล้วรอยพับที่เปลือกตาเพิ่มขึ้นจนดูเหมือนตาสองชั้นชัดเจนอาจเกิดจากการแพ้ระคายเคืองหรือขยี้ตาซ้ำๆจนเปลือกตาบวมน้ำและเกิดรอยย่นซึ่งเป็นสัญญาณเตือนของโรคเยื่อบุตาอักเสบจากภูมิแพ้ควรรีบปรึกษาแพทย์เพื่อรักษาอย่าปล่อยให้ความเข้าใจผิดเรื่องความสวยงามกลายเป็นปัญหาสุขภาพดวงตาของลูกน้อยมาเช็คอาการเตือนและวิธีดูแลเบื้องต้นกันค่ะมีใครเคยเจอเคสแบบนี้บ้างมาแชร์กันในคอมเมนต์นะคะ